สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะอลินก็จะมาแบ่งปันสูตรเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วหมูหมักค่ะในส่วนของหมูหมักอลินก็จะใช้หมูสันนอกปริมาณ500 กรัมนะคะตามด้วยเกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะและเบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชานะคะจากนั้นก็คลุกผสมให้เข้ากันค่ะเสร็จแล้วก็นำแรปพลาสติกนะคะมาปิดไว้ค่ะแล้วนำเข้าไปแช่ตู้เย็นนะคะช่องน้ำดื่มอย่างน้อย1 ชั่วโมงค่ะหรือจะหมักไว้ข้ามคืนก็ได้นะคะสำหรับก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะคะอลินก็จะนำเส้นมายีให้กระจายตัวออกจากกันค่ะส่วนผักคะน้านะคะก็จะนำมาล้างทำความสะอาดค่ะเสร็จแล้วก็นำไปหั่นเป็นท่อนๆค่ะแล้วนำมาใส่ชามพักไว้ก่อนนะคะสำหรับกระเทียมนะคะอลินก็จะนำมาสับหยาบๆเตรียมไว้ก่อนค่ะตอนนี้ก็เตรียมส่วนผสมเกือบเสร็จแล้วนะคะสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือซอสผัดซีอิ๊วค่ะอลินก็จะปรุงซอสด้วยซีอิ๊วขาว1 ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะตามด้วยซอสหอยนางรม1 ช้อนโต๊ะค่ะซีอิ๊วหวานครึ่งช้อนชานะคะน้ำตาลทราย1 ช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็พริกไทยป่นนะคะเศษ1/4 ช้อนชาค่ะจากนั้นก็คนผสมนะคะส่วนผสมจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายค่ะตอนนี้ส่วนผสมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มผัดกันได้เลยค่ะใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะคะปริมาณ3 ช้อนโต๊ะค่ะรอจนกระทั่งน้ำมันร้อนนะคะแล้วจึงใส่กระเทียมลงไปค่ะจากนั้นนะคะให้ใส่เนื้อหมูที่เราหมักไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะลงไปปริมาณ150 กรัมค่ะอลินจะผัดหมูให้สุกก่อนนะคะแล้วจึงจะใส่ผักคะน้าตามลงไปค่ะจากนั้นก็ใส่ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ลงไปปริมาณ300 กรัมค่ะตามด้วยซอสผัดซีอิ๊วนะคะที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะอลินก็จะใส่ซอสลงไปทั้งหมดเลยนะคะซอสผัดซีอิ๊วสูตรนี้นะคะก็จะใช้ปรุงก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ปริมาณ300 กรัมได้พอดีเลยค่ะถ้าเกิดว่าเราใส่เส้นใหญ่มากกว่านี้นะคะแนะนำให้เพื่อนๆนะคะเพิ่มปริมาณซอสเข้าไปด้วยค่ะเราจะผัดไปจนกระทั่งเข้ากันนะคะจากนั้นก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงค่ะแล้วก็ตอกไข่ไก่นะคะใส่ลงไปปริมาณ2 ฟองค่ะเราจะผัดให้เข้ากันอีกครั้งนะคะสำหรับหมูหมักนะคะสูตรนี้เนื้อหมูก็จะไม่ได้นุ่มมากนะคะถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหมูที่นุ่มๆก็ให้เพิ่มปริมาณเบกกิ้งโซดาเข้าไปค่ะและถ้าเพื่อนๆนะคะชอบทานเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วที่มีเส้นนุ่มๆนะคะก็ให้ใส่น้ำลงไปตอนที่เรากำลังผัดเส้นใหญ่นะคะปริมาณ 4-5 ช้อนโต๊ะค่ะ ส่
สูตรเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะก็จะสามารถทำได้ปริมาณ1จานโตๆเลยค่ะหรือว่าทานได้ปริมาณ2ท่านนะคะตอนนี้เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะว้าวน่ากินมากๆเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่กำลังจะเปิดร้านอาหารตามสั่งสามารถนำสูตรซอสผัดซีอิ๊วที่ไอรินนำมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้นำไปใช้ได้เลยค่ะและขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีจิตใจที่เข้มแข็งร่ำรวยและมีความสุขทุกคนค่ะแล้วกลับมาเจอกับอลินได้ใหม่ในเมนูถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ